วัสดีครับอยู่กับพวกเรา The Dark Case อีกแล้ว3คนนิกขิงแล้วก็ทิมนะครับผมชาวเป็ดนิก วันนี้เรามาทำอะไรกูไม่รู้อีกแล้ววันนี้ผมลากพวกมัน2คนน่ะให้มาเป็นเพื่อนผมนี่เรากำลังขับรถไปไหนเนี่ยผมอาจจะมีสัตว์เลี้ยงชนิดใหม่ที่มีอยู่นี่เลี้ยงดีหรือยังเนี่ยมีดีอ้วนตับเลย2ตัวที่ห้องอ่ะจิ๋วกับแมนจูอ่ะมึงไม่เห็นพุงมันเหรอกินดีอยู่ดีมากเลยอ้วนแบบข้อควรจะไปลดอ่ะแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีสมาชิกใหม่เข้ามาวันนี้เลยกำลังจะไปรับเลยลากพวกมันมาด้วยกูขอเดาปลาคาร์ฟเลี้ยงทำเหี้ยอะไรคอนโดปลาคาร์ฟวันปลาคาร์ฟมันเอาแต่แบบนี้ป่าวะแต่ว่าของมึงต้องลึกซึ้งใช่ป่ะสัตว์เลี้ยงมึงอันเนี้ยคือโจทย์กูที่อยากเลี้ยงสัตว์ชนิดนี้ที่อยากเลี้ยงนะคือกูอยากได้สัตว์ที่มันแบบดูมีความแบบว่าเป็นป่าธรรมชาติแบบมองแล้วแบบว่าใจสงบอ่ะใจสงบมันก็เลยตัวอะไรวะใจสงบกูก็นึกถึงปลานะใจสงบเนี่ยไม่ใช่ยังไม่เฉลยเดี๋ยวขับรถก่อนยังไม่บอกพวกมันเดี๋ยวให้ดูที่ร้านเลยทีเดียวว่ามันเป็นตัวอะไรไม่บอกเดี๋ยวรู้ไม่หนุกตอนนี้พวกกูคาดหวังมากเลยรู้ป่ะกูอยากรู้ว่าตัวอะไรเนี่ยแต่กูบอกเลยว่ามึงอ่ะแบบมันเป็นสัตว์แลตัวเนี้ยพูดได้เหรอแลสงวนหรือแลไม่ตอบแลไม่ใช่สงวนนะสัตว์ของแลหมายถึงว่าแบบไม่ใช่ว่ามึงเดินไปตามถนนเงี้ยแล้วแบบมึงจะเจอมันแบบเดินอยู่ที่พื้นหรือแบบเก็ตใบให้อีกนิดนึงไอตัวที่กำลังจะไปรับเนี่ยมันเป็นแบบชนิดที่ใหญ่ที่สุดในแบบสปีชีส์ของมันใหญ่สุดเลยเหรอแล้วห้องมึงจะเลี้ยงได้นะโอ้ยสบายเดี๋ยวพอพูดใหญ่ๆกูก็คิดมันอะไรวะแบบดูมึงรอดูแล้วกันกูพูดมากเดี๋ยวแม่งรู้หมดเดี๋ยวกูจะรอดูเดี๋ยวให้คนดูแบบรู้พร้อมกับพวกมึงเลยเดาเอาลองเดากันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าถูกเปล่าโอเคตอนนี้ก็รอนิกไปรับแต่ตอนนี้มันมาจอดอยู่หน้าแบบโรงพยาบาลสัตว์คลองหลวงต้องลุ้นมันจะเอาตัวอะไรมาวะเนี่ยนั่งไงแม่งมาแล้วมันเอาสัตว์ป่วยมาปะเนี่ยมาแล้วเฮ้ยต้องให้ดูอะไรวะเหี้ยมันเป็นเหมือนถังเหี้ยอะไรสักอย่างแฮมสเตอร์ปะคือมันเอาไปรักษามาเหรอวะกูไม่รู้เฮ้ยยิ้มตัวอะไรยิ้มเดาอย่างแฮมสเตอร์เหรอปิดป้ายไปแฮมสเตอร์เหรอตัวเหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยตัวเหี้ยอะไรมีดำๆด้วยมึงเปิดดิกูอยากรู้แล้วไม่ใช่ตัวมันตัวปริศนามึงเปิดดิเหี้ยเบาๆนั่นแหละนี่มันมีสิ่งมีชีวิตอยู่ข้างในจริงเหรอวะไหนวะกูเลี้ยงกระดาษไอสัตว์กลับบ้านพร้อมกินเหี้ยนั่งเป็นชั่วโมง1 2 3เฮ้ยอดีโอ้รู้ยังตัวอะไรเชี่ยเดี๋ยวนะของปลอมมั้ยเนี่ยของจริงดิทำไมไม่ขยับเลยอะขยับเหี้ยขยับแล้วรู้ยังตัวอะไรโอ้โหไม่รู้มั้งไอ้เหี้ยโอ้โหตัวใหญ่เลยเหี้ยตัวเนี้ยด้วงเฮอร์คิวลิสแม่งเป็นแบบราชาแห่งป่าคือไอ้เหี้ยเนี่ยมันตัวใหญ่ที่สุดไอ้เหี้ยนี่เบียวมูชิคิงแล้วไอ้เหี้ยมูชิพื้นป่ากำลังถูกทำลายทุกอย่างถึงเวลาต้องลาจากกันแล้วเหรอไม่นะถ้าป่าขาดคนดูแลฉันจะเป็นคนปกป้องเองคือไอ้เหี้ยทีมแม่งตันไปเลยไม่รู้จะตอบเหี้ยเลยก็ไอ้เหี้ยนี่ดูมูชิคิงเยอะเกินแล้วเหี้ยเท่ปะนี่มีลูกตาด้วยแต่คืออันเนี้ยที่เขาผ่านไว้เขาบอกว่าเขากลัวเขามันจะแบบชนกล่องแล้วมันจะแบบหักเหรอบินมันเป็นไปได้ก็เลยแบบเขาพันไว้ให้คือกลัวแม่งไปสู้ใช่ป่ะแล้วนี่มึงซื้อมาตัวเดียวใช่ไหมเนี่ยซื้อมาตัวเดียวรอไอ้ขิงซื้ออีกตัวแล้วมาสู้กันมีการ์ดคนละใบไม่เอากูไม่เอาจริงมันเท่มากเลยมึงดูมันเป็นหนุ่มอเมริกามีหน้าม้าสีทองมาจากอเมริกาเลยมันเป็นด้วงอเมริกาอันนี้กูไม่รู้สาระมันเป็นด้วงนอกที่กูบอกมึงว่าไม่ใช่ว่ามึงจะไปเดินแบบตามข้างถนนแล้วมึงจะเจอไงใช่ ม
นี่ กูขอพูดแบบว่าสำหรับกูคือด้วงมันเท่นะเอาจริงๆแต่กูคิดไม่ถึงจริงว่ามึงจะเลี้ยงด้วงอ่ะ ทำไมอ่ะ แบบคืออะไรของมึงวะแบบขออยากรู้ว่าอะไรที่ทำให้มึงสนใจที่จะแบบเลี้ยงมันก่อน อ่ะคือวันก่อนอ่ะเหมือนมีคุยกับไอ้ทีมคือก็นั่งคุยกันเนี่ยมันถามกูว่าแบบเหี้ยแบบว่าตอนเด็กมีความฝันปะวะอะไรเงี้ย คือย้อนไปประมาณสัก2 อาทิตย์ที่แล้วไงกูว่าบอกว่าแบบคือพอมันถามไงกูได้ยินกูก็เลยคิดว่าแบบจริงๆตอนเด็กกูก็มีนี่หว่าแบบ อยากเป็นนักเพาะด้วง กูคิดภาพไม่ออกเว้ยคือแม่งคือคนที่เลี้ยงแมวอ่ะไอ้เหี้ยแบบแล้วทำไมมันถึงเปลี่ยนมาเป็นด้วงได้คือแบบคือมันพลิกโผความคิดกูไปเยอะ ไม่คือกูเคยเลี้ยงตอนเด็กแล้วไง แล้วกูก็แบบเลิกเลี้ยงไปตอนนั้นเหมือนยังไงวะสักอันเนี่ยแล้วกูก็เลิกเลี้ยงไปแล้วคือด้วงเนี่ยเฮอร์คิวลิสอะมันเป็นด้วงแบบที่กูอยากได้มากๆตอนเด็กแต่ว่ามันไม่มีตังค์ซื้อมันแพง อ๋อ ซื้อทีก็แบบจนตับเลยอะ ประมาณเท่าไหร่บอกได้ไหมอยากรู้อ่ะอันนี้กูอยากรู้จริง เอาเป็น ตัวนี้ปะ เลนส์ราคาก็ได้ ๆเอา คือเมื่อก่อนอะกูจำได้ว่า เลนก็ได้เลนก็ได้ คือเมื่อก่อนนะกูจำได้ว่าอยากเนี่ยเลี้ยงแม่งอะต้องมีงบประมาณแบบ10,000 บวกแล้วทีนี้เหมือนคุยกับมึงวันนั้นกูเลยมานั่งหาดูตัวเนี้ยมันเพิ่งออกจากดักแด้มาเลยอ๋อนี่คือเพิ่งออกตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ คือมันไม่โตแล้วเว้ย อ๋อโอเค คือมันจะตัวใหญ่ไม่ใหญ่นะอยู่ที่เป็นหนอนแบบหนอนมึงอ้วนเปล่าก็คือนับอ้วนผอมแทนไม่ได้นับว่าคือ ใช่ โตสุดแล้วแหละแล้วคือมันออกมาเงี้ยมันก็จะไม่โตละอ๋อแล้วคือขนาดไหนก็ขนาดนั้นเลยแต่คือตัวเนี้ย5,000 ประมาณ 5,000 บาทไม่แต่5 ใบเถาไม่แต่กูยอมรับเอาจริงว่ามันเท่เว้ยตอนที่เปิดมาว่ามันเท่กูยังอยากเห็นตอนที่แบบไปถึงห้องมึงแล้วแบบไม่ได้พันผ้าแล้วอ่ะอยากเห็นทั้งหมดว่าจะเท่ขนาดไหนแต่แค่คิดไม่ถึงว่ามึงจะเลี้ยงกูนึกถึงแบบถ้ามึงเลี้ยงสัตว์มันต้องเป็นสัตว์ขนๆไงแบบฟิลแบบแฮมสเตอร์แมวอะไรประมาณนี้มีแมวแล้วไงคือกูรู้แหละว่าคนที่แบบจะเลี้ยงสัตว์เนี่ยแม่งคงน่าจะคิดว่าแบบน่าเลี้ยงอะไรที่มันเล่นด้วยมีปฏิสัมพันธ์ด้วยได้ฮะแต่กูมีแมวอ้วน2 ตัวแล้วมันแบบไม่ตอบโจทย์แล้วกูอยากได้แบบสัตว์ที่แบบเน้นโชว์แล้วก็ดูให้ดูอย่างนี้เห็นปีกมันวะตอนแรกมึงจะเห็นมันเป็นสีดำใช่มันจะเริ่มแบบเป็นสีแบบเหลืองทองจริงวะเดี๋ยวจะค่อยๆใช่ไหมคือมันขึ้นอยู่กับว่าอากาศจริงปะเนี่ยสีปีกอะมันจะเปลี่ยนตามความชื้นในอากาศถ้าชื้นมันจะเป็นสีดำแต่ถ้าเกิดว่าอากาศแห้งอะมันจะเป็นสีแบบเหลืองคำถามกูอย่างมันบินได้ไหมบินได้แต่ตอนนี้มันบินได้ไหมมันบินได้แต่คืออันนี้มันคืออย่างที่กูบอกมันเพิ่งออกจากดักแด้ใช่ไหมอันเนี้ยเขาจะเรียกว่าระยะพักตัวคือหมายถึงว่าควรจะปล่อยให้มันแบบอยู่นิ่งๆก่อนมันคือถ้าเป็นตามธรรมชาติเนี้ยมันจะไม่ค่อยแบบเดินคือมันก็จะนอนพักอะสักอีกประมาณเดือนนึงคือตอนนี้คำถามในหัวกูค่อนข้างเยอะแต่มีคำถามหนึ่งที่กูอยากรู้คือมึงตั้งชื่อมันหรือยังตั้งแล้วด้วยผมไม่ได้กะให้แบบชาวเน็ตตั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยเลยนะงั้นเราอย่าเพิ่งเฉลยเราไปถึงห้องนี้กันไหมแล้วเดี๋ยวค่อยไปนั่งเดากันว่ามันควรจะชื่ออะไรดีเราพาน้องเข้าบ้านก่อนเพราะไม่งั้นอ่ะเราไม่ถึงบ้านแน่น่าจะคุยยาวงั้นเดี๋ยวรีบขับกลับดีกว่ามีคำถามอีกเยอะที่พวกกูอยากถามมึงเขาแบบว่าเลี้ยงด้วงเลยจดเป็นจริงเป็นจังเนี่ยเกิดวันที่8วันนี้ไม่เท่าไหร่15แล้วก็คือเกิดมาอาทิตย์นึงที่แบบออกจากดักแด้ตัวใหญ่เขานับจากวันออกจากดักแด้เหรอตอนเป็นหนอนนี่เขาไม่นับว่ามีชีวิตเนี่ยตอนเป็นหนอนนะเขาจะจดว่าแบบว่าวัดมีวัดอยู่คือน้ำหนักอะคือเท่าไหร่อันนี้คือน้ำหนักน้องก็เกิดมาจะปีเลยนี่ว่าซึ่งแปลว่าแบบจริงๆถ้ามึงอยากได้ด้วงที่มันตัวใหญ่เงี้ยมึงต้องแบบว่าเลี้ยงหนอนให้แบบดีๆคือเนี้ยพอมันออกเป็นตัวเต็มวัยอะราคาจะแพงไม่แพงอะมันขึ้นอยู่กับขนาดตัวละซึ่งแบบว่าถ้าเกิดเลี้ยงหนอนดีเงี้ยด้วงตัวเต็มวัยมันก็จะราคาแพงเพราะว่าแบบตัวมันใหญ่ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าใหญ่อยู่ก็คือ156มิลด้วงเขาจะนับเป็นมิลประมาณนั้นขาตายคืออะไรเนี่ยขาตายคือมันเป็นระยะของหนอนก่อนเข้าดักแด้คือมันจะไม่กินแล้วมันจะดิ้นทำเป็นโพรงเอาไว้ทำดักแด้เขาก็เลยแบบจดไว้ว่าตอนขาตายพอมันไม่กินแล้วน้ำหนักมันจะลง
เอ็ดแค่กูนึกแม่งเขียนแม่งเกิดแล้วแม่งมีวันตายเขียนมาให้ ไม่ใช่ ตกใจ นี่ไงเหมือนแบบว่าน้ำหนักอ่ะมันจะขึ้นมา อ๋อแล้วเหมือนแบบพอมันไม่กินอ่ะน้ำหนักก็จะลงก็คือขาตาย พามัน กูรู้ศึกษามาเยอะไอ้สัตว์ พามันกลับบ้าน กลับบ้าน ด้วงนี่ เดี๋ยวไปดูที่ห้องแล้วกัน เอ้ยลืมต้องให้กระดาษมันด้วย โอเค กระดาษคืออะไร เอาไว้บังแดดใช่ เอาไว้บังแดด อ๋อมันแพ้แดดเหรอ มันไม่ชอบที่ร้อน โอ้ ถ้าร้อนแล้วมันจะ เอาอย่างงี้ที่บ้านต้องเปิดแอร์ที่ห้องต้องเปิดแอร์ตลอดเลยป่ะเนี่ย อาจจะแค่อยู่ในที่ร่มก็พอใช่ไหม คือห้องกูมันไม่ร้อนมากอยู่แล้วไงแบบ มันก็เลี้ยงได้แต่ว่าอุณหภูมิที่ชอบจริงๆก็น่าสักไม่เกิน28อ่ะไป28คือหนักแล้วสัก22ถึง28อ่ะคือเฟี้ยวด้วงรักเลยอ่ะ โอเค ไปดูบ้านเอ้ย จะพามันกลับบ้าน เดี๋ยวพากลับบ้านก่อนใช่ ใช่เดี๋ยวไปดูบ้านของน้องยังไม่รู้ชื่อ ยังไม่รู้ชื่อยังไม่บอกชื่ เดี๋ยวค่อยไปเฉลยกัน ได้ ให้พวกมึงเดากันไปก่อนมาใบ้ให้แล้วกันด้วงหล่อๆอย่างเงี้ยต้องตั้งชื่อว่าอะไร ชินจัง ไอสัตว์เอ้ยไม่ใช่ จูบุ ไอเฮียชินจังด้วงหล่อๆเดี๋ยวกูไปเฉลยกูให้มึงปล่อยให้มึงนั่งคิดไปก่อน โอเคกลับไปเจอกันที่ห้องนี้บ๊ายบาย บายถึงห้องผมแล้วนะครับกลับมาเรียบร้อยแล้วทีเนี้ยด้วงอยู่นะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะจัดบ้านใหม่ให้ด้วงกันเพราะว่าบ้านเก่าเป็นบ้านชั่วคราวสำหรับคนย้ายเฉยๆอันเนี้ยจะมาทำบ้านใหม่กันเดี๋ยวเราขอไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนมาเรียบร้อยอุปกรณ์สำหรับจัดบ้านใหม่เอ้ย เรียบร้อยไม่ต้องถ่าย ไอจิ๋ว ไม่ต้องถ่ายเรียบร้อย จิ๋วจะบัง เลิก นะอันนี้เอาลง กูว่าด้วงมึงอาจจะเสร็จไอ้จิ๋วก่อนเลย โอเคก็อุปกรณ์สำหรับจัดบ้านใหม่ก็จะมีตู้แล้วก็มีท่อนไม้เอาไว้ให้มันเกาะแล้วก็มีอันนี้เป็นสแฟกนัมมอสข้อดีมันคือมันเก็บความชื้นได้ดี ซึ่งตอนนี้ด้วงมันพักตัวอยู่มันน่าจะชอบชื้นนิดนึงก็เลยเลือกเป็นอันนี้มา ใช่คือด้วง ก็คือเนี่ยเดี๋ยวคิดว่าจะเอาขี้เลื่อยที่เขาให้มาเนี่ยปูไปก่อนมันต้องปูหนาๆหน่อยเพราะว่ามันยังไม่ฟิตตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวเอาสแฟกนัมมอสอะปูอีกด้านบนอีกทีนึง2 เลเยอร์แล้วก็เป็นไม้ให้มันเกาะแล้วก็เสร็จแล้วจริงๆมันยังไม่ต้องจัดอะไรเยอะเพราะว่ามันช่วงนี้มันต้องนอนพักครับ งั้นทำเลยแต่กูเล่นกับด้วงเอง เล่นกับด้วง ไหนพูดดิสัมภาษณ์หน่อยเป็นไงบ้าง กูเฉลยชื่อก่อนเลยได้ปะ เกิดมาบนโลกกี่ปีแล้ว 7 วันครับผมคือเป็นหนอนมา2 ปีนะแต่ว่าเพิ่งออกมาเป็นตัวใหญ่ได้7 วันครับ แล้วหนูชื่ออะไร ป๊าตั้งชื่อให้ผมว่าโดมินิกครับผม โดมินิก เฮียกูจะรู้อะวะรู้นะเดี๋ยวมันตกกูมันตกกว่าเดี๋ยวอุ้ยไอ้เหี้ยอุ้ย มึงเอ้ยไอ้เหี้ย พังหมด เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย เอาไว้ไหนดี กูว่าปิดฝาเหอะ มึง คือตอนนี้กูว่าโดมินิกมึงอะคือเกิน คือตอนนี้วุ่นวายมาก เอาโดมินิกกลับเข้าไปก่อน อยู่ดักเทียบ3 คนอ่ะรับมือกับด้วงตัวเดียวไม่ได้อ่ะ โอ้ยฝุ่นค่อยกวาดแล้วกัน ค่อยก่อนไม่มีใครเดาชื่อลูกกูถูกเลยดิ ไม่มีกูตั้งไว้จูบุ โอ้ยชื่อเฮียตั้ง ชื่อนิดนึง ตั้งได้แบบส้นตีนอ่ะไอ้เฮียจุบุ ตอนแรกมึงตั้งว่าอะไรบนรถอ่ะ ชินจัง จริงจัง โอ้ เลยเหรอย เฮียพวกมึงแม่งไม่ใช่แล้วอ่ะ อาทิตย์ต้องเกลี่ยใช่ไหม แล้วก็ ระหว่างนี้ถามอันนี้กันแล้วปกติด้วงมันกินอะไร มันจะกินพวกผลไม้สุกกับแบบฟิวน้ำหวานอ่ะ อ๋อ ใช่แต่ว่าพอเราเอามาเลี้ยงเงี้ยพวกผลไม้สุกหายากสิ่งที่เราจะให้ได้ก็คือปีโป้ จริงปะเนี่ยกินปีโป้ได้เหรอ ปีโป้จริง ที่คนเราอะเลี้ยงด้วงด้วยปีโป้ ๆคือมันกินแบบมันอยากกินน้ำหวานใช่ไหมซึ่งปีโป้มันหวานอยู่แล้วแล้วพลังงานมันก็มีอยู่ในนั้น แต่มันอาจจะเป็นแบบฟีลอาหารฟาสต์ฟู้ดเกินไปหน่อยมันก็เลยมีแบบเยลลี่สำหรับด้วงด้วยเหมือนกันซึ่งกูซื้อมาแล้วในตู้เย็นอ๋อเตรียมพร้อมแต่ว่าถ้าไม่มีอ่ะก็ปีโป้ก็ไม่แย่แต่ตอนเนี้ยคือกูว่ามันมีคนอยากได้โดมินิกเป็นอาหารมากกว่าเต็มเลยเนี่ยเต็มห้องเลยเนี่ยสงสัยไอ้อ้วนมันกูว่ามันกำลังรู้ว่ามันมีสิ่งมีชีวิตเพิ่มเข้ามาในบ้านไอ้จิ๋วเฝ้าอยู่เมื่อกี้มันดมไงต่อใส่น้ำเข้าไปให้มันชื้นๆยังไงอันนี้ใส่คุเทลไปในนี้เหรอแบ่งมาสักประมาณนี้แช่นั้นเลยวะไอ้เข้อันนี้คือมันเป็นสิ่งมีชีวิตปะเป็นมอสแห้งอ่ะก็มอสแห้งก็คือมอสที่ตายนั่นแหละมั้ง ใช่ แต่แค่ว่าเราต้องการแบบเป็นใหญ่ๆมันน่าทำงานได้ดีแต่นี้มันไม่น่าชื้นแล้วนี่ลิกเปียกโชค แล้วเดี๋ยวเราบีบเราบีบมันแบบโอเคทำแบบคนไม่รู้ไงเดี๋ยวนักเทศไอ้เกี้ยกูไม่รู้อะไรเลยไง
อ๋อแล้วก็สุดท้ายคือตอนนี้มันน่าจะยังไม่กินอะไรเพราะมันเป็นช่วงพักอยู่แต่เผื่อมันกินกูจะไปหยิบเยลลี่ให้มัน อ๋อเฮ้ยแต่กรงมันไม่เล็กไปใช่ไหมกับเขามันอ่ะ เหมือนนิกบอกว่าอันนี้เป็นบ้านพักชั่วคราวเฉย อ๋อเดี๋ยวจะใหญ่กว่านี้ เพราะว่านิกสั่งอีกอันนึงมาแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มาส่งก็เลยให้อยู่อันนี้ไปก่อน นี่ นี่เข้าบ้านแล้ว ปีโป้สำหรับด้วงดูกินแล้วอร่อยแค่ไหน เฮีย มึงเคยได้ยินปะด้วงกินปีโป้อะ กูเพิ่งเคยวันนี้แหละ ยังแลบลิ้นเลย กูอยากรู้ว่าถ้าสมมติแบบมันน้องมันอยู่ในแป๊บเดียวถ้ามันไม่อยู่แล้วอะทำไงอะไม่คิดถึงเหรอ ด้วงอ่ะถ้าเกิดว่ามันตายเราสามารถสตาร์ฟมันได้นะครับ คือประมาณว่าถึงแม้ว่าอายุมันจะสั้นก็ตาม แต่ว่าโมเมนต์ดีๆที่แบบมึงได้เลี้ยงมันมีความสุขกับมันมึงก็อยากที่จะเก็บเอาไว้ มันเก็บไว้ได้ แล้วสภาพมันก็เหมือนเดิมตลอดไป เหมือนเดิมก็อาจจะต้องเก็บไว้ในแบบขวดโหลอะไรเงี้ยให้มันแบบไม่ชื้น อือฮึ ใช่ก็อยู่ได้ตลอดไปเลย ก็อยากให้อยู่ไปนานๆแหละ อืม น้องโดมินิก แล้วเห็นมึงบอกมันตัวใหญ่ตัวนี้คือปกติไซส์ด้วงเขาเรียกไง ไซส์ด้วงใช่ไหม งถึงจะรู้ว่ามันตัวใหญ่เนี่ย ด้วงเนี่ยเขาจะวัดเป็นมิลคือราคาของด้วงอ่ะจะสูงไม่สูงอ่ะมันอยู่ที่ขนาดเลย ต้องดูเป็นสายพันธุ์ไปอย่างของเฮอร์คิวลิสอ่ะคือสูงสุดที่ยาวที่สุดในโลกเลยนะแม่งน่าจะแบบ190มิล โอ้ แต่คือถ้ามึงขายตัว190มิลอ่ะคือแม่งเป็นแสนอ่ะแบบ ก็คือ19 เซนใช่ไหม เพราะมันเป็นสถิติโลกไงแต่ว่าอย่างค่าเฉลี่ยเฮอร์คิวลิสก็น่าจะแบบสัก140อ่ะคือค่าเฉลี่ย เพราะอันนี้คือใหญ่กว่าปกติแล้ว ใหญ่ซึ่งแบบที่ตัวยาวๆมันมีราคาแพงอะเพราะว่าแบบมันก็สามารถเอาไปเพาะพันธุ์ต่อได้ เป็นพ่อพัน แล้ว ธุ์ดี แล้วลูกอ่ะก็คือมันก็จะส่งต่อยีนดีๆไปให้ลูกมันไงลูกมันก็มีแนวโน้มที่จะตัวใหญ่ราคามันก็เลยสูงนิดนึง แล้วมึงกะจะเพาะพันธุ์ต่อบ้างไหม เนี่ยคิดอยู่นะ เพิ่มจะงอกอ่ะ แต่คือแม่งอุณหภูมิมันต้องเย็นไงกูกำลังคิดอยู่ว่าแบบเปิดแอร์ทั้งวันแม่ง อ๋อ ชิบหาย แล้วคนแบบไหนถึงซื้อด้วงมาเลี้ยงอ่ะ คนแบบ หมายถึงว่า กู ไม่ดิแบบสมมติว่ามีคนเขาสนใจว่าแบบ รู้สึกแบบอยากเลี้ยงสัตว์สักตัวหนึ่งเพราะบางทีการซื้อสัตว์เลี้ยงมันก็ต้องดูให้เหมาะกับนิสัยตัวเองด้วยไงบางคนไม่มีเวลาไงไปซื้อหมามาเลี้ยงก็เหงาอ่ะ ก็ที่ซื้อด้วงเนี่ยคือกูว่ามันสวยมากแล้วก็มันไม่ต้องใช้เวลาในการดูแลอะไรเยอะมันไม่ได้แบบเหมือนแมวเหมือนอะไรที่แบบเราต้องแบบคอยเล่นกับมันมีปฏิสัมพันธ์กับมันซึ่งกูมีแมวอยู่แล้วเนาะถ้าอยากจะเล่นก็ไปเล่นกับแมวตัวนี้ก็เลี้ยงไว้โชว์ นี่โดมินิกผงาด โอ้ย โหเท่ว่ะ กูชอบหน้าหมาแม่งมากเลยจริงนะ อันนี้เท่มาก โคตรเท่อะแม่งวัยรุ่นสัตว์อะ ผงาด เป็นไงเท่ไหม เท่ มึงอยากเลี้ยงกันบ้างปะ ตอนนี้ยัง มึงคิดว่าเวิร์กมึงคิดว่าเวิร์กไหมเหี้ยขิง ไม่ใช่ตอบไม่เนอะแต่กูอยาก ตอนนี้ยังเฉย ตอนนี้ยังเหรอ อนาคตไม่รู้แต่ตอนนี้ยัง แต่คือถามว่ามันก็ดูดีเพราะว่าพอเราสนใจอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็จะแบบค่อนข้างที่จะแบบหมกมุ่นอยู่กับมันแหละมันก็คงแบบเพิ่มความชอบในตัวมึงทำให้มึงแบบได้รู้จักได้ศึกษามันมากขึ้นแหละมันก็เป็นเรื่องที่ดีในการที่คนหนึ่งจะโฟกัสกับอะไรสักอย่างที่ตัวเองชอบ สอนกูอีก สอนเนี่ย วันนี้ผมไม่ไร้สาระนะ วันนี้ผมจริงจังนะ ไม่ไร้สาระเป็นไลฟ์โค้ด อาจจะซ่าเนี่ย เดือนหน้า อ๋อเดือนหน้าคือซ่าชัวร์ เดือนหน้าซ่าชัวร์คือแบบดีดเลย เขาก็คือแม่งบินเลยเต็มห้ อ๋ อ อง คือเข้าห้องมา คือมึงอยากให้มันบินอะไรขนาด คื นั้ อน เข้ามาในห้องแล้วไอ้ขิงคือยื่นนิ้วไปแล้วคือมาเกาะอย่างนี้เลย เกาะ ปุ๊บโดมินิกเกาะคุยแล้วคุยเป็นไงบ้างวันเนี้ย ช่วงนี้นี่ก็คุยกันไง คุยเลี้ยงเป็นนกแก้วเลยเฮีย เดือนหน้าถ้ากูมาห้องมึงนะสิ่งแรกที่กูทำคือมองเพดานอยู่ไหนบินอยู่ไหน แล้วก็แบบ โอ้ยถ้ากูปล่อยมันออกมาขนาดนั้นนะจิ๋วอะทักทายชัวร์เฮ้ยเพื่อนเป็นไงโดมินิก จิ๋วมันบินไม่ได้โธ่มันอาจจะเกาะสักที่ คือมันบินได้แต่มันบินได้ไม่นานแบบบินแค่ย้ายที่เฉย อ๋อ ๆมันไม่ใช่นกก็ โดมินิกมานี่สิเกาะคุย ลูกหัว สักพักรูดการ์ดเปลี่ยนร่างผู้พิทักษ์แห่งพงไพร ไม่หัวกูคือ เท่ว่ะเท่ เขา ว่ะ โตะมาแน่ๆอ่ะกูแปลงร่างอ่ะ ไอ้เหี้ยจริงแต่น้องดอนนี่เป็นผู้ชายใช่ไหม ผู้ชายแน่นอนถ้าเป็นผู้หญิงมันจะไม่มีเขา เอาจริงป่ะ อ๋อ ด้วงผู้หญิงไม่มีเขา ใช่ แล้วมันก็จะ ผมเปิดรูปให้ดู ไอ้ ปะ นี่ใช่ปะที่ เดี๋ยวอินเสิร์ตรูปให้ทุกคนดูแล้วกัน อินเสิร์ตรูปในนั้นอยากเห็นเพิ่งรู้เลยนะ โอ้โหเฮียนึกว่าสกาลับ
นะทีมจะพูดอะไร ไม่กูจะบอกว่าแบบในคาบุโตะมันมีตัวหนึ่งชื่อเฮอร์คิวลิสคุณนึกออกแล้ว ก็ตัวนี้ปะหรือว่าเป็นชื่อเฉย สีอะไรวะ เป็นสีเงิน ๆสีเงินเลยเหรอ เออ ไอ้ที่มันเป็นตัวร้ายปะมัน จริงๆอะมันออกมาในเดอะมูฟวี่ที่มีตัวร้ายไว้แต่จริงๆมันเป็นคนดีไว้ในเรื่องอะนี่เฮอร์คิวลิส โอ้จำได้แล้วจำได้แล้ว เดี๋ยวอินเสิร์ตแล้วไอ้ตัวนี้มันแปลงร่างนี่ ข้อมือ ต้องข้อมือนี่ไง คือเขาแปลงเข็มขัดอ่ะถ้าอย่างพึ่งมันจะแปลง มันคือตัวร้ายใช่ไหม ที่ปืน มันคือตัวดีเว้ย ดีโอเคแล้วเก่งปะ คือจะ กูจำไม่ได้ว่ะ มึงจะให้เฮอร์คิวลิสมึงเท่ ไม่กูอยากรู้ว่าตัวเนี้ยมันเก่งเปล่าไอตัวกดที่ข้อมือเนี่ย แต่โชคดีว่าตัวเนี้ยไม่มีแคทออฟ ไม่มีอะไรนะ แคทออฟ แอดออฟ คือปกติอะไอ้คาบุโตะเวลามันแปลงร่างอะมันจะเป็นชุดเกราะใหญ่ๆก่อน เป็นร่างดักแด้ก่อน มันจะเป็นร่างหนักแด้แล้วพอแคทออฟปุ๊บไอ้ มันต้องแบบว่าทำอะไรกับเข็มขัดนิดนึง ใช่ ให้แบบว่ามันเปลี่ยนร่าง Cast แคสออฟก็คือแบบออกจากดักแด้ แล้วกล่องมันก็จะแบบพุ่งไปกระจายแล้วก็กลายเป็นร่างแบบเนี่ยแบบนี้เลย Cast off ใช่แต่แค่ว่าตัวเนี้ยมันไม่มีแคทออฟเฉย เพราะงั้นไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง กูไม่แคสออฟมันแน่ แล้วก็อันเนี้ยเดี๋ยวรอบ้านใหม่ของโดมินิกมาส่งแล้วเดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดูอีกทีว่า ให้ดู ความเป็นอยู่มันเป็นไง โอเคจุ๊บให้ทุกคนบายบายน้องโดมินิก มา นี่สวย ๆ งาม เพราะค มาก ราวนี้โดมินิกปิดกล้อง โดมินิกปิดกล้อง โอ้ยบายบาย บ๊ายบายครับ แคสออฟ โอเคก็เรียบร้อยนะครับ กล่องอันใหม่มาส่งแล้ว เป็นกล่องขนาดใหญ่ที่เหมาะกับตัวน้องครับผมเอากระดาษปิดไว้มันจะได้ไม่โดนแสงมากนะครับผมปึ๊บให้ดูชึบนี่เหมือนจริงๆยังไม่ควรแบบว่าให้น้องอยู่ในตู้ที่จัดไว้เพื่อความสวยงามครับคนจะปล่อยให้น้องนอนไปก่อนนะครับผมก็เลยเปลี่ยนตู้แล้วก็เปลี่ยนวิธีจัดให้มันแบบคีนมากขึ้นปล่อยน้องนอนไปก่อนเพราะว่ามันน่าจะยังไม่กินอาหารด้วยก็ประมาณนี้ครับให้ดูนี่ปล่อยน้องหลับนะครับบายกลับมาอีกครั้งกับช่วง Fun Fact About Duck ของพวกเราเย้โอเควันนี้คำถามของเราคืออะไร เพลงที่แต่ละคนฟังในช่วงนี้นะครับผม อ๋อช่วงนี้ด้วยใช่ไหม ช่วงนี้เอาช่วงนี้เพื่อแบบว่าไปแชร์ให้ทุกคนแบบเพิ่มในเพลย์ลิสต์ไปฟังกันเหมือนรอบที่แล้วที่แบบทุกคนเอาหนังไปนั่งดูกันเอาเพลงไปฟัง เพลงเฉพาะช่วงโอเคมาเริ่มที่ เริ่มที่ใครก่อนดี พิมพ์ก่อน ของกูเหรอเอาจริงเพลงที่กูฟังช่วงเนี้ยคือมันพอดีแหละช่วงนี้ฟังอันนี้พอดีแต่ปกติไม่ค่อยได้ฟังแนวนี้นะช่วงนี้เพลงที่ฟังก็คือชื่อเพลงซอยค่อยแน่ ซอยค่อยแน่ เคยฟังเตอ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 ใส่อินเสิร์ตเข้าไป เอาซอยค่อยแน่หัวใจมันชอบเธออยากให้เธอมาดูแก่ใจดวงนี้มีเธอแน่มองที่ไหนก็เป็นลมแล้วมาซอยค่อยแน่หัวใจมันชอบเธอโอเค ก็มันเป็นเพลงแบบของอีสานป่ะแต่จริงๆมันทำดีนะแบบว่ามันดนตรีมันทำนองดีเลยแหละแล้วก็ของอีกคนเป็นของไอดิวฟังเพลงอะไรวะของคิดก่อนน่าจะชื่ออาเมะเอโตะอะไรสักอย่างเป็นเพลงของรีบอนเป็นเพลง ending รีบอน ญี่ปุ่น เซยะเตอเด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 ี๋ยวไปอินเสิร์ตให้ประมาณนี้ของกลัวของไอดิวนะโอเคมาต่อที่นิกพูดของตัวเองกันเนี่ยเริ่มที่ของตัวเองก่อนช่วงนี้เพลงที่ฟังบ่อยมันเพลงของเพอร์พีซเพลงใหม่ที่มันแบบเธอหลอกฉันตกใจแทบบ้าให้รักเธอไอ้เหี้ยลืมชื่อเพลงไม่ได้บอกให้ร้องต่อไอ้สัตว์ชื่อเพลงอะไรลองจำได้ปะตกกระจายอะไรตกกระจายแทบบ้าปะวะชื่ออะไรวะ
มันไม่มีใครเขียนชื่อต๊อกกระจายแค่บ้าหรอกไอ้เหี้ยชื่อเพลงอะ เดี๋ยวขอดูชื่อก่อน เพล แป๊บนึ ง ง ใหม่ปะ แย่แล้ว เกินหาแล้วทีนี้ เธอหลอกฉัน กลัวว่าฉันจะไม่เสียใจ ไม่ใช่โอ้โหอันนั้นเศร้ามาเลย เพลงอะไรวะนี้ ตกกระจายทำได้ลงโอเคช่วงนี้ฟังเพลงนี้บ่อยครับ Oops มันเป็นวงเล็บ Oops อ๋อนึกว่ามึงอุ๊บ ต่อไปของเนี่ยเมื่อวานมันโทรมา เมื่อ เว้ วาย นเนี่ยโทรมา แล้วแม่งก็ทำเพลง ใช่ เพลงอะไร แต่ชื่อเพลง แล้วมันร้องว่าอะไรกูลืมอ๋ออันนี้มันเกิดอะไรกับหัวใจควบคุมอะไรไม่ได้สักเผลอรักหมดใจของบี้เดอะสตาร์บี้สุกิจ ทำไมเนี่ยต้องแบบเป็น แล้ว ค โทร นที่โรแมนติก แล้วโทรมาวัน ว วาเลนไทน์ด้วยนะ จริงเหรอมาร้องให้ฟัง เมื่อวานไงเมื่อวานวันวาเลนไทน์ ทำไมมันถึงโรแมน วาเล ติก นไทน์ ไม่ได้ร้องให้ฟังเว้ยแต่อยู่ดีๆมันทำเว้ย ทำไม่เฉย ฟิล สงสัยดูคนทีเยอะช่วงนี้ ควบคุมอะไรไม่ได้สักอย่างจะห้ามยังไงก็ไม่มีทางให้มันหยุดคิดถึงเธอ บอกไอ้เนี่ยเผลอรักหมดใจ บี้ บี้ โอเค ของนี้ก็ ของนี้พูดไปแล้ว โอเค ตามึงของ ตา กิ่ง กูพูดของใครนะ ตีกับกู ดีกับมึง เอาของตีก่อนแล้วกันเนี่ยก็ไปถามไอ้ตีมา ถามมาแล้วรีเสิร์ชมาเลยนะ เหี้ยอะไร เสิร์ชอีกแล้ว ตีชอบฟังเพลงช่วงนี้ มันบอกว่ามันฟังเพลง It Will Rain ของบูโนมาบ่อย ร้องไงนะ โอ้โห คือกูอะรู้เนื้อหาเพลงแต่กูจำไม่ได้ เดี๋ยวรออินเสิร์ตเบา โชว์นะ ๆ ไม่ได้ละ ลืม โอเคเดี๋ยวอินเสิร์ตให้ นั่นแหละ แต่คือเป็นเพลงเศร้า อ่า ประมาณว่าแบบถ้าไม่มีคุณเนี่ยโลกฉันมันหม่นหมองไม่สดใสอะไรประมาณนี้ เลยฮะ ใช่ แต่คือมันชอบฟังเฉย โอเค ๆกูไม่รู้มันชอบฟังเฉยๆ ก็เป็นเพลงที่ติชอบฟังช่วงนี้ ใช่ โอเคแล้วของมึงอะ ส่วนของกูอ่ะชื่อเพลงว่าน้ำหยดลงหินใช่ป่าวะหินหยดลงน้ำ หินเฮียอะไรหยดลงน้ ของยี่เตด ของยี่เต้น แต่กูจำไม่ได้ว่ามันน้ำหยดลงอยู่ ำไม่คือน้ำหยดลงหินนะ เซิร์ชแป๊บ คือมันไม่มีทางที่หินมันจะหยดลงไปน้ำ แต่ตั้งเป็นชื่อเพลงได้ไง หินหยดลงน้ ใช่เหรอ ำเออ ร้องว่าไง จริงปะเนี่ย จริง ขอดู อินเสิร์ต จริงปะ จริงอ่ะดูนี่หินหยดลงน้ ว่ะ เพลงมันจะแบบชิวๆคา ำประมาณนั้น แบบ ประมาณนั้น เรื่อยๆ ใช่สิไปหาฟังกันได้ อินเสิร์ตให้ฟังสั้นๆปึ๊บ แต่หากวันนี้ใจเธอยังไม่มีใครอยู่อยากบอกให้รู้ว่าเวลาได้สบตาเธอ โอเคก็ประมาณนี้ ใช่ สำหรับฟันแฟกกับเบลดันวีคนี้ ใช่ ไปรอดูว่าวีคหน้าจะเป็นคำถามอะไร รอติดตาม โอเค ครับ ได้ ก็ ไปฟังกันด้วยนะทุกคน ได้ไปฟังกันด้วย ฝากกดไลค์กดซับกดแชร์ให้เราด้วยครับ ใช่ ผม เป็นกำลังใจเบาๆให้พวกเราในการทำคลิป ต้ ต่ อ อง กด ไป ไลค์กดแชร์กดซับป่ะวะ ใช่ ก็สำหรับวีคนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม อือฮึ บ๊ายบาย บ๊ายบาย